รายได้ที่คฤหาสน์กวางซ่าส่งให้จวนตระกูลฮั่วเริ่มตั้งแต่เมื่อ23 ปีก่อนตอนนั้นแม่ทัพฮั่วจงเย่าเพิ่งกลับมาจากผาหากฉู่กวางซ่าเป็นทหารรับใช้จริงเขาก็คงไปผาชายทะเลตอนนั้นก็เพิ่งกลับมาเจ้าไม่เข้าใจเจตนาของฮั่วใต้หลงตอนเราสืบคดีที่จวนตระกูลฮั่วนางชักนำเราไปทางฮั่วฮูหยินกับหลี่เซี่ยวแล้วยังจงใจทิ้งเบาะแสสำคัญขนาดนั้นเพียงเพื่อชาติกำเนิดของตัวเองจริงเหรอไม่ว่าจะมีจุดประสงค์อะไรในเมื่อเกี่ยวข้องกับผาชายทะเลพวกเราก็ต้องสืบต่อไปข้าจะไปกับนางท่านอยู่ที่นี่รอข่าวจากพวกเรานางรู้ตัวตนของท่านถ้าเกิดจะทำร้ายท่านถึงนางอยากจะทำร้ายข้าก็หลบไม่พ้นอยู่ดีสู้รับมือไปเลยดีกว่าบางทีพวกเราอาจหาช่องโหว่ของนางเจอหยุดพี่ใหญ่มือปราบจงข้าสอบถามมาแล้วชูกวางซ่าเคยเป็นทหารหลังจากนั้นก็ปลดประจำการไม่รู้ได้เงินมาจากไหนถึงเปิดกิจการคฤหาสน์กวางซ่านี้ได้หลายปีมานี้ชูกวางซ่ามุ่งสู่วิถีแห่งเต๋าปกติจะติดต่อกับนักพรตที่เขาชิงไถว่ากันว่าเขาอยากเป็นอมตะบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนเป็นอมตะเหรอดูเหมือนว่าเขาไม่ขาดอะไรแล้วชูกวางซ่าเป็นแค่ทหารคนหนึ่งจู่ๆก็ได้เงินก้อนใหญ่มาเงินนี้น่าสงสัยที่มาต้องไม่ดีแน่เป็นคนหรือผีเดี๋ยวก็รู้ไปกันเถอะพี่ใหญ่ไม่เอาหมวกไม้ไผ่สารมาด้วยเหรอไม่เป็นไรที่นี่ห่างจากเมืองหลวงมากไม่มีใครจำได้หรอกแขกผู้มีเกียรติทั้งสองเชิญด้านในขอรับวันแล้ววันนี้น่าจะเหนื่อยไปใครขอรับคุณชายเชิญด้านในเลยขอรับไปพักผ่อนด้านในเลยขอรับเยอะจังเลยนะเจอกันตั้งนานเจ้าคุณสวยเข้าไปกันขึ้นมากเลยชานิดนึงขอถามสายท่านนี้วันนี้คฤหาสน์กวางซ่ามีงานมงคลอะไรเหรอเจ้าไม่รู้เหรอประมุขจัดงานเลี้ยงวันเกิดเชิญแขกเรือว่ากันว่านักพจน์จากเขาชิงไถสามารถปรุงยาอายุวัฒนะได้นะจึงตั้งใจนำมามอบให้แก่ท่านประมุขจากนั้นท่านประมุขก็จะกินยาอายุวัฒนะนี้ในงานเลี้ยงอ่ะพวกเราเนี่ยก็มาดูความคลึกครื้นไม่พูดมากแล้วข้าขอเข้าไปก่อนขอบคุณกลับคืนสู่วัยเยาว์เหรอพวกเราก็เข้าไปดูกันเถอะแขกผู้มีเกียรติเชิญด้านในขอรับไม่ถามด้วยซ้ำว่าพวกเราเป็นใครท่านประมุขสั่งว่าวันนี้ไม่ว่าใครก็ตามขอเพียงเข้าประตูนี้มาล้วนเป็นแขกผู้มีเกียรติประมุขพวกเจ้าเนี่ยใจกว้างจริงๆไม่กลัวพวกเราจะหาข้ออ้างมาขอเงินอย่างนั้นเหรอท่านพูดเล่นแล้วที่นี่คือคฤหาสน์กวางซ่ามีเรือนใหญ่นับหมื่นพันหลังคุ้มครองผู้ยากไร้ทั่วล่าชื่นบานประมุขผู้เจ้าจะเป็นคนมีน้ำใจจริงๆบอกให้เจ้าอ่านตำราเยอะๆเป็นยังไงหน้าแตกแล้วสิชิทุกท่านเชิญแปลงเข้าไปกันเถอะอันนี้ไปวางไว้นี่นะดูสิสวยมากนั่นคือนักพรตน้อยจากเขาชิงไถที่นำยามาส่งให้ท่านประมุขเขาไม่อยู่ร่วมงานเลี้ยงต่อเหรอนักพรตน่ะไม่เคยอยู่ในบ้านเป็นเวลานานเดี๋ยวจะแปดเปื้อนคนทั่วไปส่งผลต่อการบำเพ็ญทุกท่านตามข้ามาเถอะงานนี้ไม่ธรรมดาเลยนะนี่คืออะไรเหรอนี่คือบันไดสวรรค์แท่นเมฆาสิพี่ที่นี่มีอะไรแปลกระวังไว้ก่อนดีกว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเชิญนั่งได้เชิญทานผลไม้เซียนบนโต๊ะได้ตามสบายนั่งเถอะไหนๆก็มาแล้วดูความคลึกครื้นกันหน่อยสินั่งก่อนเถอะคุณหนูหัวนั่งตรงนี้ขอบคุณนี่ขอถั่วจานทุกท่านเชิญทานให้อร่อยขอบคุณเลี้ยงยาให้ดี
เชิญจ้านายท่าน วันนี้มีคนมาไม่น้อยเลยนะ เรียบร้อยครับนายท่าน ใจเย็นๆหน่อย รับอะไร งานเลี้ยงนี้มีคนเยอะเกินไป จะแหวกย่าให้งูตื่นไม่ได้ รออีกสักพักเดี๋ยวค่อยไปพบประมุขชู ข้ากลับสนใจยาอายุวัฒนะของเขามากเลยแหละในตำราแพทย์ไม่เคยบันทึกเกี่ยวกับตำรับยาที่กลับคืนสู่วัยเยาว์อะไรนั่นเลย เจ้านี่โง่จริงๆเลยอะเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอกลับคืนสู่วัยเยาว์อะไรกันเล่าข้าว่านะนักพรตนั่นแค่แซงทำเป็นลึกลับแค่นั้นน่ะก็มีแต่พวกคนรวยที่โง่งมอย่างฉู่กวางซ่านี่แหละ ปลามุกมาแล้ว มาแล้ว ลูกจะมาแล้ว ดีๆเห็นบุญตาสักหน่อยมาแล้ว ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลามาร่วมงานฉลองวันเกิดของข้า ข้านั้นดีใจที่ได้รับยาอายุวัฒนะ แต่ข้าไม่กล้าเก็บไว้คนเดียว ดังนั้นวันนี้จึงเชิญญาติมิตรที่นั่งอยู่ณที่นี้ร่วมเป็นสักขีพยาน ช่วยกันทำให้ชื่อเสียงท่านนักพรตเลื่องลือไปไกล ทุกท่านโปรดดูนี่คือยาอายุวัฒนะที่ได้รับจากท่านนักพรตอีกเดี๋ยวข้าจะขึ้นไปบนแท่นเมฆากินยาเม็ดนี้พร้อมสุราอุ่นภายในเวลาอันสั้นฤทธิ์ของยาก็จะเห็นผลแล้ว ท่านประมุขรู้สึกยังไงบ้าง ช่างวิเศษเหลือเกิน พวกเจ้าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่งั้นจะฆ่าพวกเจ้า อย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามา นั่นเขาทำอะไรอะ อย่าเข้ามาพวกเจ้าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เป็นอะไรไปทำไมเหมือนถูกผีเข้าเลยล่ะ ขึ้น หรือว่ายานั่นจะไม่ออกฤทธิ์อย่างนั้นเหรอ จะได้อย่างไร ข้าเป็นเซียนแล้ว ข้าคืออมตะ จะทำอะไรข้าได้ เจ็ดทวารเขาเลือดออกแล้ว จะทำอะไรข้าได้ ดูนั่น หน่วยมือปราบเทวดาถอยไป ถอยไปหน่วยมือปราบเทวดาถอยไปถอยไป เนี่ย โดดเฉยเลย น่ากลัวเหลือเกิน ไม่หายใจ ตายหรือเปล่าตายหรือยัง ขึ้นได้เนี่ยไม่น่าเลย เขา เรื่องอะไรกันเนี่ย กลัวจังเล ไม่ ย อยากจะเชื่อสายตาตัว อะไรเหรอคุณหนูหัว เรื่องบ้า วิธีการตายเขาเหมือนพ่อข้าเลย ประมุขชูประมุขชู หน่วยมือปราบเทวดาโปรดให้ความร่วมมือ ทุกคนที่พักในคฤหาสน์ก่อนสืบคดีกระจ่าง ห้ามออกไปแม้แต่ก้าวเดียว เฟิงชิงจัว เจ้ากับถงซวงรีบนำศพไปชนะสูตร ทำไงดี สิทธิ์น้อง เรา3 คนค้นคฤหาสน์ว่ามีเบาะแสใดบ้าง ที่จริง
ขั้นตอนปรุงยาเม็ดนี้ไม่ได้ราบรื่นทุกครั้งหรอกนะ หากว่าอุณหภูมิไฟอากาศ สัดส่วนของส่วนผสมปรุงยาผิดพลาดเพียงเล็กน้อยจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของยา ยาอายุวัฒนะที่คุณภาพต่ำไปจะเป็นยาเสียวาสนาเรากับประมุขชูลึกซึ้งเพียงนี้จะมอบยาเสียเหล่านั้นให้เขาได้อย่างไรล่ะ นักพรตผู้เฒ่า ที่จริงเราอยากแค่ดูส่วนผสมยาเม็ดนี้น่ะคุณภาพไม่สำคัญเลย งั้น รบกวนท่านด้วย เสียวจิว ไม่ว่าแต่เท้าถามอะไรเจ้าจงตอบไปตามความจริงห้ามปิดบังเด็ดขาดเข้าใจไหม ขอรับอาจารย์ ขอบคุณนักพระผู้เฒ่า เจ้านำยาอายุวัฒนะไปส่ง ผ่านมือใครมาบ้างหรือไม่ ไม่เคย หลังจากปรุงยาเสร็จ เพื่อรักษาพลังวิเศษ อาจารย์จะนำมันใส่กล่องหยก แล้วค่อยมอบให้ข้า แล้วข้าก็นำส่งคฤหาสน์ระหว่างทางมีข้าคนเดียว ไม่มีคนอื่นสัมผัสยานี้แน่ แล้วคนที่รับยาเป็นฉู่กวางซ่าเอง หรือคนอื่นจากคฤหาสน์กวางซ่า ย่อมเป็นประมุขฉูเอง ยาห้ามแปดเปื้อนกลิ่นอายคน หากคนธรรมดาแต่ต้อง ยาก็จะแปดเปื้อน จึงเป็นประมุขฉูที่มารับยาเองตลอด หมายความว่าคนที่สัมผัสยา มีเพียงนักพรตผู้เฒ่าเจ้ากับฉูกวางซ่า ฮะไม่คุณหนูหัวข้าเพียงส่งยาไม่เคยสัมผัสยาเลย นักพรตน้อยจิ๋วเป็นผู้บำเพ็ญเซียนตอนไปส่งยา หรือเจ้าไม่เคยสงสัยยาอายุวัฒนะที่ทำคนเป็นเซียนได้มีลักษณะอย่างไร มิกล้าปรุงยาอายุวัฒนะเสร็จ อาจารย์ก็จะใส่มันลงในกล่องหยกเอง แล้วปิดผนึกด้วยโคลนไฟ พร้อมประทับตราส่วนตัว หากข้าแอบเปิดระหว่างทางต้องถูกจับได้แน่ ต่อให้ข้าอยากรู้ข้าก็ไม่กล้าทำหรอก จากเขาชิงไถไปถึงคฤหาสน์กวางซ่าก็ไม่ใช่ใกล้ๆนักพรตน้อยจิ๋วไปส่งยาอย่างไร เดินเท้าขอรับ เดินเท้าเหรอ ถูกต้องผู้เจ้าอาจไม่รู้บำเพ็ญตบะคือรากฐานการฝึกบำเพ็ญของสำนักเซียนข้าดังนั้นสิทธิ์เขาชิงไถของข้าไม่ว่าจะไปที่ใดต้องเดินด้วยสองเท้าตัวเองทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เราเซียนได้เห็นหัวใจที่ศรัทธาของเรา เดินเท้าเหรอต้องเดินนานแค่ไหน ยามอูเป็นช่วงที่พลังหยางสูงสุดเป็นช่วงดีที่สุดในการเอายานี้ออกมาส่วนเสียวจิวต้องไปถึงยามสวีหยินหยางเปลี่ยนผ่านก่อนพระอาทิตย์ตกดินต้องนำยาอายุวัฒนะส่งถึงผู้ใช้ดังนั้นการเดินทางไปกลับจึงเป็นเส้นทางฝึกบำเพ็ญของเหล่าศิษย์ ทางยากลำบาก ระหว่างทางไม่มีที่พักอย่างนั้นเหรอ ส่งยาค่อนข้างเร่งด่วนจะกล้าพักได้อย่างไร เราไม่มีคำถามอะไรแล้วลำบากนักพรตผู้เฒ่านักพรตน้อยจิ๋วแล้ว เราตรวจสอบยาแล้ว จะให้คำอธิบายกับเขาชิงไถ นักพรตน้อยจิ๋วโกหก โกหกเหรอ ตอนนั้นข้าเห็นสีหน้าเขาตื่นตระหนกอยู่บ้าง แต่คนทั่วไปเมื่อถูกซักถามจากหน่วยมือปราบ นั่นก็ปกตินะ เขามีท่าทีพิรุษด้วย ก้นอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แค่ก้น สะโพกด้วย เขาบาดเจ็บ และเพิ่งบาดเจ็บไม่นาน เขาทำอะไรถึงบาดเจ็บที่สะโพกกับก้นกันล่ะ ขี่ม้า ง่ามนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเขาบวมแดง เขาคงขี่ม้าไม่เก่ง ทำให้มีรอยจากการดึงบังเหียน นักพรตน้อยโกหกพวกเราจริงด้วย เขาไม่ได้เดินเท้าบำเพ็ญตบะอย่างอาจารย์เขาบอก แต่ว่าเขาขี่ม้าส่งยา การขี่ม้าไปคฤหาสน์กวางซ่า ใช้เวลาน้อยกว่าเดินเท้ามาก ในช่วงเวลานี้เขาทำอะไรได้เยอะเลยล่ะ เรารีบไปเขาชิงไถเถอะ ถ้าเขาหนีไปคงวุ่นวายแน่ มือปราบโจงล่ะ ไม่ยอมสารภาพเหรอไม่สารภาพเหรอฮะ
เรื่องของฉู่กวางซ่าไม่เกี่ยวกับข้าเลยสักนิด ในเมื่อไม่เกี่ยวกับเจ้า แล้วทำไมต้องหนีไปตอนกลางคืนเล่า ข้าแค่ลงเขาไปชมจันทร์แค่นี้ก็ผิดด้วยเหรอ ยังจะเสแสร้งอีก เจ้าคิดว่าเรื่องที่เจ้าขี่ม้าไปส่งยาจะปิดเราได้เหรอ ขี่ม้าไปถึงคฤหาสน์กวางซ่าจะประหยัดเวลาได้อย่างน้อย1 ชั่วยาม ในช่วง1 ชั่วยามนี้เจ้าหายไปไหนมา ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดอะไรอยู่ ยังไม่ยอมพูดใช่หรือไม่ ข้าจะพูด ไปที่ไหนมา ข้าไปกินข้าวมา แค่ไปกินข้าวมื้อเดียวเท่านั้น ยังไม่ยอมพูดความจริงอีกเหรอ หากเจ้าแค่ไปกินข้าวเหตุใดต้องโกหกปิดบังพวกเราด้วย ข้ากินเนื้อสัตว์ กฎของเขาชิงไถเราสิทธิ์จะต้องบำเพ็ญตบะ การกินเนื้อสัตว์ถือเป็นข้อห้าม แต่ข้าควบคุมความอยากตัวเองไม่ได้จริง ๆ ทุกครั้งพอได้โอกาสไปส่งยา ก็จะแอบไปกินอาหารที่ร้าน ในเมื่อทำผิดกฎแล้ว อย่างมากก็ออกจากการบำเพ็ญสิทำไมต้องเลือกการหนีด้วยเล่า กฎของเราเข้มงวดมาก หากทำผิดกฎก็ต้องถูกลงโทษด้วยไม้เรียว ข้าทำผิดกฎมาตั้งหลายครั้งอะหากโดนโบยตีสักหลาย10 ทีไม่ตายก็คงพิการ ข้ากลัวพวกเจ้าสืบเรื่องนี้เข้า มีเหลือที่จะไม่หนีอะ เจ้าไปร้านอาหารร้านใด ชื่อร้านอะไร อยู่ที่ไหน คือโรงเตี้ยมชิงมู่ ที่อยู่ไม่ไกลจากเขาชิงไถนัก เรื่องยาของฉู่กวางซ่าไม่เกี่ยวข้องกับข้าเลยสักนิดจริงๆนะข้าพูดความจริงทั้งสิ้น หากไม่เชื่อก็ให้เท่าแก่เป็นพยานได้ ไปกับข้าบอกสิ่งที่เจ้าเพิ่งพูดอีกครั้งหนึ่ง แค่ไปร้านอาหารเท่านั้นเลย ท่าทีของเขาดูแล้วไม่เหมือนคนโกหกนะ แล้วเขาก็ไม่มีแรงจูงใจ หากสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง ร้านอาหารนั่นมีคนเข้าออกตลอด ความสนใจของนักพรตน้อยจิ๋วก็แต่คิดเรื่องอาหารทะเล แปลว่าถ้าไม่ระวังขึ้นมายานั่นอาจจะถูกสับเปลี่ยน ตอนนี้เขายิ่งคิดเรื่องคดีนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เข้าใจ ชูกวางซ่ากับแม่ทัพพวกคนนี้ก็เป็นสหายร่วมรบกันอีก ทั้งสองคนอยู่ดีๆก็มีการติดต่อเรื่องเงินทอง จากนั้นก็มีสาเหตุการตายเหมือนกันอีกเขาไม่เข้าใจเลย นั่นก็ไม่ได้แสดงว่าคนร้ายของคดีทั้งสองนี้ เป็นคนเดียวกันหรอกเหรอ ท่านคิดจะบอกว่าเป็นคุณหนูหัวอีกใช่หรือไม่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเม็ดยาถูกสับเปลี่ยนระหว่างการส่งมอบยาเช่นนั้นคุณหนูหัวก็อยู่กับพวกเราตลอด นางไม่มีเวลาไปเปลี่ยนยาด้วยซ้ำ นี่ก็เป็นจุดที่ข้าคิดไม่ตก ข้าก็คิดไม่ออก พบอะไรหรือไม่ เจ้าไปหาตาแก่คนนั้นเหรอ ข้าไม่พบ แต่พบคนเฝ้ายามของตลาดผี เจ้าจะทำอะไร ไม่ทำอะไรหรอก แค่อยากถามอะไรเจ้าหน่อย บอกมาตามตรงนางบอกข้าว่าหลังตาแก่นั้นไปแล้ว ก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย แต่ข้าเป็นทัพทิมในฤดูใบไม้ร่วง มีลูกไม้เยอะ ข้าค้นพบสิ่งนี้ในร้านขายยาของเขา จะว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ จะลองดูสิว่าตาประทับนี้คืออะไร นี่ก็แค่ตาประทับส่วนตัวทั่วไป ฉะนั้นก็เหมือนกับที่ข้าเดาไว้เลยพี่ใหญ่ข้าจะให้คนไปตามหาตราประทับ ถ้ามีขวดยาที่มีตราประทับเดียวกันปรากฏขึ้นข้าจะได้รู้เลย ไปนะ เฮ้ยจำไว้ แอบเสืบเงียบๆอย่าแหวกย่าให้งูตื่น หวังใจได้เลยฮะข้าฉลาดจะตายไป เจ้าไม่เอาอันนี้ไปด้วยเห ไม่ รอ ต้องจำเอาไว้ในหัวแล้ว สิทธิน้อง พรุ่งนี้เจ้าไปตรวจสอบหน่อยว่า ร้านอาหารนั่นเป็นความจริงหรือไม่ เฟิงชิงจัว พรุ่งนี้พวกเราไปหาคุณหนูฮั่วกันอีกครั้ง อ๋อ รู้คำตอบ ไม่ต่างจากที่ข้าสอบถามมานักพรตน้อยจิ๋วบอกว่าตอนที่กินข้าวยาก็อยู่ในอกเขาตลอด เขาไม่ดื่มเหล้าและไม่ได้พูดกับใคร ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ถ้าจะแอบเปลี่ยนยาที่อยู่ในอกของเขา ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ได้ แปลกเกินไปแล้ว เราทำอย่างไรดี ไปเถอะ นี่ก็น่าจะได้เวลาแล้ว ไปไหนเหรอ เดินทางส่งยาอีกครั้งหนึ่ง ถึงจะต้องตรวจสอบก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปด้วยตัวเองหรอกมั้ง ไปทีนึงก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วยาม หากไม่ไปด้วยตัวเอง จะพบจุดน่าสงสัยได้อย่างไร ไปกันเถอะ เดี๋ยวสิ พวกท่านยังสงสัยคุณหนูหัวอีกเหรอเนี่ยเฮ้ย นี่คือที่ที่นักพรตน้อยจิ๋วมักจะแวะมาทุกครั้ง เขากินข้าวในห้องนี้นี่แหละ หากเป็นไปตามที่เขาพูดจริง ก็คงไม่ได้พบปะผู้คน เฮ้ย นั่นน่ะสิ มีคนสัญจรไปมาน้อยมาก มีหนำซ้ำยาของนพน้อยจิ๋วก็ถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเป้ ต่อให้เป็นจอมโจรที่เก่งกาจที่สุดอยากจะสับเปลี่ยนก็เป็นไปไม่ได้หรอก เปลี่ยนมาไป
ไปยังคฤหาสน์กวางซ่า ฮะ เจ้า ย่าย่า เจ้า เจ้า เวลาก็ตรงกัน แต่ถ้าทุกท่านมีอะไรที่ให้ข้าช่วยได้บ้างไหม ผู้ดูแลหลี พวกเราอยากถามหน่อยว่าทุกครั้งที่ยาถูกส่งมาประมุขฉูจะมารับด้วยตัวเองทุกครั้งใช่ไห ข ม อรับ ทุกครั้งก็เป็นเช่นนี้ไม่เคยมีข้อยกเว้น งั้นหลังจากประมุขฉูรับยามักไปที่ไหนต่อเลย ทุกคำถามที่คุณชาจูเกิดถามมาวันนี้ เมื่อวานมือปราบจงจากหน่วยมือปราบเทวดาก็ถามไปหมดแล้ว อีกทั้งนางยังจับสิทธิ์ข้าไป1 คนด้วย ช่วยรบกวน เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ข้าฟังอีกครั้งอย่างละเอียด เชิญด้านใน ทางการออกคำสั่ง ก่อนคดีกระจ่างไม่ว่าใครก็ห้ามเข้ามา หลังจากประมุขเสียชีวิตไป ประตูพวกนี้ก็ถูกปิดเอาไว้หมดเลย ผู้ดูแลหลี ข้าขอดูข้างในได้หรือไม่ อ๋อเชิญตามสบาย ผู้ดูแลหลี ข้าเปิดอันนี้ได้หรือไม่ เชิญตามสบาย ของในหีบใบนี้น่าจะเป็นของที่ประมุขใช้บูชาเทพเจ้านะ นี่น่าจะเป็นกล่องที่ใช้สำหรับใส่ยาอายุวัฒนะ ใช่แล้วขอรับ พวกท่าน เหตุใดจึงกลับมา คุณหนูหัว นี่พวกเจ้า หลังจากฝังศพแม่เล็กแล้วข้าได้ให้คนรับใช้ภายในบ้านแยกย้าย สิทธิ์ภายในบ้านก็ไปรับใช้ในค่ายทหารข้าตั้งใจจะขายคฤหาสน์นี้ทิ้ง และพาชิงอิงย้ายไปอยู่ที่เรือนเล็ก คดีมีความคืบหน้าใหม่แล้วเหรอ พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อเรื่องนี้ เชิญพูดได้เลยเจ้าค่ะ การตายของฉูกวางซ่า ที่จริงพวกเรามีความเข้าใจผิด คิดว่ายาถูกสับเปลี่ยนระหว่างทาง ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริง คุณหนูหัวก็จะพ้นข้อสงสัย แต่จนกระทั่งได้พบกับกล่องนี้ ในห้องของฉูกวางซ่าข้าถึงได้รู้วิธีการลงมือที่แท้จริง กล่องนี้มีปัญหาอะไรเหรอ เปิดมันดูสิ จะเป็นไปได้อย่างไรกัน เจ้าปิดมันแล้วเปิดอีกครั้ง นี่เป็นกล่องกลไกเหรอ ถูกต้อง คนร้ายแค่จะไม่ต้องวางยาพิษไว้ในกล่องล่วงหน้า แล้วค่อยส่งไปยังเขาชิงไถ หลังจากนักพรตผู้เฒ่าเปิดออก จะคิดว่าเป็นกล่องเปล่า จึงใส่ยาลงไป แต่พอกล่องนี้ปิดลงเมื่อใด กลไกจะทำงานด้วยตัวเองดูดเอาชั้นบนให้ไปติดกับพื้นกล่อง เมื่อถูกส่งไปถึงฉูกวางซ่าก็จะเห็นเพียงยาพิษในกล่องเท่านั้น นั่นก็หมายความว่ายาอายุวัฒนะถูกสับเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่ที่ยาเพิ่งหลอมเสร็จฉันก็รีบไปตรวจสอบว่ากล่องนี้ทำจากร้านไหนสิ ฉูกวางซ่าสั่งทำกล่องหยกทั้งหมดจากร้านหยกโดยเฉพาะ นี่คือกล่องที่เราเอามาจากทางร้านค้าข้าได้ตรวจสอบแล้วเป็นกล่องธรรมดา ถ้าหากว่ากล่องไม่มีปัญหา แล้วกล่องกลไกนี้ถูกส่งไปถึงมือของนักพรตผู้เฒ่าได้อย่างไรกัน ง่ายมาก ก็เหมือนหลักการของกล่องกลไกนี้ หลอกตาทุกคน ทุกเช้าวันที่ 15 ก่อนยาจะหลอมเสร็จออกจากเตาเขาจะส่งกล่องไปที่เขาชิงไถตรง ส่งไปที่ใดของเขาชิงไทยเลย ที่เชิงเขาน่ะบนเขาจะมีนักพรตมารับ พอกล่องส่งมาเจ้าของร้านหยก จะเป็นคนส่งถึงเชิงเขาด้วยตัวเองในทุกเช้าวันที่ 15 แต่เมื่อวาน ลูกน้องเป็นคนส่งกล่องมา เขาขึ้นมาบนเขา ขึ้นมาบนเขาเหรอ ใช่ พอข้าออกจากวัดก็เจอเขาตรงนี้นี่แหละตอนนั้นข้ายังคิดว่าอาจจะเป็นลูกน้องมาใหม่ ดีจริงๆ ช่วยประหยัดแรง ข้าเข้าใจแล้ว คนที่นำกล่องไปส่งไปถึงเชิงเขาแล้ว แต่คนที่รับกล่องกลับรับจากหน้าประตูเขาชิงไถ คนได้สวมรอยเป็นนักพรตจากเขาชิงไถหลอกเจ้าของร้านหยกที่เชิงเขา แล้วค่อยปลอมตัวเป็นลูกน้องเท่าแก่เอากล่องกลไกไปส่งให้แก่นักพรตช่างเป็นคนอุบายที่แยบยลนะ คุณหนูหัวฉลาดจริง
แต่ถึงจะรู้วิธีก่อเหตุแล้ว ก็ยังระบุตัวคนร้ายไม่ได้อยู่ดี ก็ไม่แน่นักหรอก ท่านรู้แล้วหรือว่าคนร้ายเป็นใคร คุณหนูหัว เจ้าจะซ่อนไปถึงเมื่อไหร่ พวกท่านยังสงสัยข้าอีกเหรอวันที่ฉูกวางซ่าตายข้าก็อยู่กับพวกท่านตลอดเนี่ยพวกท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ผิดหรอก คุณหนูหัวจำได้หรือไม่ตอนไปเขาชิงไถครั้งแรกเกิดอะไรขึ้น หมายความว่า คนที่สัมผัสยา มีเพียงนักพรตผู้เฒ่า เจ้ากับฉูกวางซ่า อ๋อไม่คุณหนูหัวข้าเพียงส่งยาไม่เคยสัมผัสยาเลย พวกเราไม่ได้แนะนำตัวกับนักพรตน้อยจิ๋วเลย แต่เขากลับเรียกชื่อของคุณหนูหัวได้ทันทีแปลว่าคนเขาจิงไถรู้จักเจ้านานแล้วข้าจึงให้ถงซวงไปสืบ คนใช้ในจวนหัวที่เจ้าไล่ออกไป คนในจวนหัวบอกว่าตั้งแต่อนุเฟิงล้มป่วย ท่านจะขึ้นเขาชิงไถทุกวันที่ 15 เพื่อขอพรให้อนุเฟิงจริงหรือไม่ หากยาถูกสับเปลี่ยนระหว่างนำส่งจริง คุณหนูหัวจะไร้โอกาสลงมือ แต่ถ้าคุณหนูหัวรีบไปเขาชิงไถแต่เช้า แล้วค่อยรีบกลับจวนหัวแล้วไปคฤหาสน์กวางซ่าพร้อมเราควบม้าอย่างเร็วก็ยังทันอยู่ นี่ นักพรตผู้เฒ่าก็บอกชูกวางซ่ากินยานี้นานมากแล้วคุณหนูหัวไปเขาชิงไถทุกเดือน หากอยากรู้เรื่องขั้นตอนส่งยาก็ไม่ยาก แล้วอีกอย่างวิชาปลอมตัวของคุณหนูหัวไม่มีใครเทียบได้ปลอมตัวเป็นนักพรตผู้เฒ่าหรือนักพรตน้อยจิ๋วล้วนทำได้ง่ายๆอ้างว่าสืบเรื่องชาติกำเนิดแล้วไปคฤหาสน์พร้อมเราก็เพื่อให้เราเป็นพยานเวลาที่ดีที่สุด ท่านก็แค่คาดเดา ไม่มีหลักฐานสักหน่อย ไม่หรอก มีหลักฐาน หิมะไซซีช่วยเราไว้มากเลยล่ะ นักพรตที่มารับกล่องนั่นน่ะยังจำได้ไหม เรื่องหน้าตาข้าจำไม่ได้แล้ว แต่นักพรตที่มารับกล่องทุกครั้งก็ไม่เหมือนกันเลยจำได้ว่าบนตัวนักพรตมีกลิ่นหอมฉุน แบบพิเศษของแป้งหอมด้วย ใช่ คนที่นำกล่องมาส่งนั้นมีกลิ่นแป้งหอมพิเศษ เป็นกลิ่นที่พิเศษยิ่งนักข้าถึงจำได้ชัดเจน กลิ่นนี้ใช่หรือไม่ ตอนนั้นข้ายังคิดว่านักพรตบนเขาก็ควรจะเป็นกลิ่นธูปเหตุใดเป็นกลิ่นแป้งหอมไปได้ แปลกจริงๆ ท่านยังจำกลิ่นได้ไหม ใช่ถูกต้อง กลิ่นนี้แหละ เท่าแก่ร้านหยกและนักพรตเขาชิงไถต่างก็ยืนยันว่าเป็นกลิ่นนี้คุณหนูหัวมีอะไรจะพูดอีกหรือไม่ นี่เรียกว่าหลักฐานได้ด้วยเหรอทำไมข้าต้องฆ่าฉูกวางซ่า เรื่องนี้ยาวนักอาจเกี่ยวกับอสูรราตรี เซียวเป่ยหมิง บ้าไปแล้วเหรอ เพื่อแก้คดีท่านยัดเยียดโทษอสูรราตรีให้ข้าเหรอ พูดไปก็เท่านั้น ตามข้ากลับหน่วยเถอะ ฝันไปเถอะ เจ้าไม่มีทางเลือก ชิงอิง นางรู้วิชายุทธ นางไม่ใช่สาวใช้ที่ท่านรู้จักหรอก ชิงอิง นี่มันอะไรกัน ถึงขั้นนี้แล้ว อย่าได้ขัดขืนเลย สงสัยข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้าปลอมตัวได้ดี แต่ก็มีช่องโหว่อยู่บ้าง อย่างแรกอนุเฝงแม่ที่รักลูกสาวดุจชีวิต ในยามใกล้ตาย สิ่งที่อะไรที่สุดอยากเห็นที่สุด ก็ควรเป็นลูกสาวของตัวเอง แต่ยามนางเหลือลมหายใจสุดท้าย กลับมองไปที่เจ้า และยังฝากลูกไว้กับเจ้า ชิง ท่าน อิ แม่ งคุณหนู ฝากเจ้าด้วยนะ ดูแลคุณหนูให้ดี เจ้าค่ะ สัญชาตญาณข้านี่ไม่ใช่การฝากฝังทั่วไป แต่เป็นการขอคำมั่นจากเจ้า เพราะชีวิตลูกสาวนาง อยู่ในกำมือเจ้า ตอนนั้นมีคนตั้งมากมาย ไม่มีใครสงสัยข้าเลย แต่จุดบกพร่องเล็กๆแค่นี้ กลับถูกเจ้าจับได้ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้
ที่เราพูดกับคุณหนูฮั่วเมื่อครู่ล้วนเป็นความจริง เพียงแต่นอกจากคุณหนูฮั่วแล้ว ยังมีอีกคนหนึ่งที่ไปเขาชิงไถทุกเดือน และใช้แป้งหอมชนิดเดียวกับคุณหนูฮั่วคนนี้คือสาวใช้ข้างกาย และจะไม่มีทางทำให้ใครสงสัยได้ คุณหนูฮั่วชิงอิงใช้หิมะใส่สีด้วยใช่ไหม ตั้งแต่เด็กเราใช้เครื่องประทินผิวร่วมกัน เราจะชินกลิ่นตนไม่รู้ความเปลี่ยนแปลง คุณหนูฮั่วไว้ทุกข์อยู่ จึงไม่ใช้แป้งหอมเลย ดังนั้นคนนี้จึงเป็นเจ้าเท่านั้น พวกเจ้ารู้กันหมดแล้ว งั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะพูด แย่แล้ว ทำไมต้องฆ่าฉูกวางซ่าหัวจงเย่า พวกเขาสมควรตาย เพราะผาชายทะเล เจ้าเป็นเด็กกำพร้าที่นั่นเหรอ ถูกต้อง ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของนายท่าน แต่ว่าเซียวเปยมิง ปลากินเหยื่อแล้ว มันจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ เจ้าทำตามแผนต่อไป เจ้าค่ะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นที่ผาชายทะเล เจ้าคิดว่าข้าจะอ่อนแอเหมือนจูอีเทียเหรอ ข้าไม่พูดอะไรทั้งนั้น คุณหนูฮั่วอย่าเสียใจนักเลย ร่างกายสำคัญกว่า ข้าไม่เคยคิดว่าจะเป็นชิงอิง นางอยู่ข้างกายข้ามานานเพียงนั้น แต่ดีที่ท่านพ้นข้อสงสัยแล้วมิใช่เหรอ ข้าพูดอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ ขอโทษด้วยนะ สอบสวนเป็นอย่างไรบ้าง นางไม่ยอมพูดเลย ก็ใช่ พวกเขาล้วนแต่ไม่กลัวตาย ท่านทำอะไรกับนางบ้าง วางใจได้ เราไม่ส่งนางให้หน่วยมือปราบเทวดา และจะไม่ใช้การทรมานใด แต่ปล่อยไว้ก็ไม่ใช่ทางออก ๆ พวกเราถึงมาหาเจ้า หาข้าเหรอ แต่ข้าไม่รู้วิธีสอบสวนนะ ไม่จำเป็นต้องรู้ คุณหนูฮั่วเพราะเจ้ารู้จักนางดีที่สุด อีกทั้ง เจ้าอาจเป็นคนที่ใส่ใจนางที่สุด มือปราบธงเอาไปก่อนเถอะ ฮะ นางไม่ทำร้ายข้าหรอก ให้ข้าถามเองเถอะ ท่านระวังตัวด้วย ร้องไห้อีกแล้ว ข้าบอกท่านแล้วว่า น้ำตาเป็นสิ่งที่ ไร้ประโยชน์ที่สุดในโลกนี้ เจ้าหลอกข้า หลอกแม่ข้า ก็เพื่อฆ่าพ่อข้าเหรอ นี่มันอะไรกันแน่ ตอนนั้นในหน้าคาทาสขายเจ้า หน้าหอคณิกาถูกตีบาดเจ็บทั่วกาย ข้าก็ช่วยเจ้าจากทะเลทุกข์ แม้เจ้าจะเป็นสาวใช้ แต่ข้าและท่านแม่ไม่เคยปฏิบัติกับเจ้าเช่นนั้นเลย เห็นเจ้าเป็นพี่น้องแท้ๆด้วยซ้ำ เหตุใดเจ้าถึง เพราะอะไรกันแน่ เจ้าไม่ได้ช่วยข้า ข้าให้เจ้าช่วยต่างหาก ข้าเป็นคนเลือกเจ้าเอง
เจ้าอย่าจับข้านะไม่อายเลย เจ้ารีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ นั่นสิ นึกบังไว้ยังไง มันใช่เลยนะกินอยู่กับบ้านไอ้ปีเดี๋ยวไม่ต้องจ่ายเงินสภาพสมควรโดนลงโทษไม่ไหวชั่วจริงๆสมจริงวันแล้วแล้วคนชั่วคุณจริงๆเลยจริงเลยเพราะข้าก็เหมือนเจ้า เป็นเด็กกำพร้าจากผาชายทะเล ผาชายทะเลคือที่ไหน ที่จริงข้าเข้าจวนหัวก็เพื่อหาโอกาสบอกเจ้า เรื่องชาติกำเนิดเจ้า ให้เจ้าทำสิ่งที่ถูกต้อง เหมือนอย่างที่ข้าทำ แต่ข้ากลับไม่คิดว่า อนุเฝิงจะปกป้องเจ้าตลอด จนทำให้เจ้าอ่อนแอเพียงนี้ข้าคิดว่าการทำให้พ่อแม่เจ้าตาย จะทำให้เจ้ากล้าหาญขึ้น แต่ข้าคิดไม่ถึงว่า เจ้าจะเชื่อพวกเขาเสียได้ การตายของแม่ข้าก็เป็นแผนการเจ้าเหรอ ใช่แล้ว หมอขาพิการข้าก็แนะนำให้อนุเฝิงเอง หรือก็คือผงพิษนั่นข้าสั่งให้นางใส่ในชาของพ่อเจ้า และเป็นข้าเอง สั่งให้นางรับผิดแทนข้า ทำไมนางยอมฟังเจ้าล่ะ ง่ายจะตาย แค่เอาชีวิตเจ้าข่มขู่นางก็พอ เพื่อเจ้าแล้ว นางยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้ข้าให้นางกินยาพิษ นางก็ไม่ลังเลแม้แต่น้อย เพราะอะไรกันแน่ เจ้าถึงได้ทำชั่วไร้มนุษยธรรมนัก ไม่ใช่ข้าไร้มนุษยธรรม แต่เป็นพ่อเจ้าเป็นฉูกกวางซ่าคือพวกชานเฟิงเจีย ความชั่วของข้าไม่ถึง1 ใน 10,000ที่พวกมันทำกับผาชายทะเลด้วยซ้ำข้าก็แค่ทำในสิ่งที่ข้าควรทำแค่ให้พวกเขาได้รับผลกรรม ชานเฟิงเจียคืออะไร จะพูดถึงอะไรเนี่ย ช่างเถอะ ที่จริงเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เจ้าควรรู้ พวกเจ้าเข้ามาเถอะ พวกหน้าไหว้หลังหลอกแห่งต้าฉี ก็จงฟังให้ดีๆ ว่าที่เจ้าเรียกว่าความยุติธรรมและกฎหมาย มันจอมปลอมเพียงใด อสูรราตรีเหรอ แน่นอน จูอีเทียบอกว่าอสูรราตรีอาจตายที่ทะเลสาบเฟิงปัว3 ปีก่อน ภารกิจที่เจ้าฆ่าฉูกวางซ่าและหัวจงเย่าใครเป็นคนสั่งเจ้า นายท่านจะตายได้อย่างไร ข้าจะบอกให้นะ เขาคือเทพเจ้า เป็นความเชื่อและแสงสว่างของชาวผาชายทะเล ที่ยังอยู่ เขาจะไม่มีวันตาย เขาจะนำพาเราให้อยู่ต่อไป จนกว่าต้าฉีจะชดใช้ที่ควรชดใช้ จนกว่าจะแก้แค้นให้ชาวบ้าน ของผาชายทะเล ชิงเอียง
วิชาเข็มไม่ได้ผลกับเขาเลย ต้องใช้จักรจั่นเพลิง ไม่อย่างนั้นพี่ใหญ่เซียวจะไม่รอด เขาทนได้อีกนานแค่ไหน อาจจะ3 วัน อาจจะ5 วัน หรืออาจจะพรุ่งนี้ เจ้าจะไปไหน ไปหาคน เจ้าจะทำอะไรกันแน่ ข้าอยากทำข้อตกลงกับเจ้า ข้อตกลง ข้อตกลงอะไร เขาใกล้ตายแล้วใช่ไหม ใกล้ตายอะไร เจ้าหลอกคนอื่นได้ แต่หลอกข้าไม่ได้ จะรู้ว่าข้าพูดถึงใคร ลักษณะของคนที่กำลังจะตายไม่มีใครรู้ดีกว่าข้าแล้ววันนั้นที่ตลาดผีข้าเพียงมองเขาจากไกลๆก็รู้ว่าเขาอยู่ได้ไม่นาน หากว่าข้าเดาไม่ผิดนะ เขาเหมือนถูกพิษเยือกเย็นชนิดหนึ่งแต่ยังทนมาได้ ก็เป็นปาฏิหาริย์แล้ว เจ้ารู้อะไรอีก ผู้เจ้ามาหาข้าที่ตลาดผีเพราะต้องการจักรจั่นเพลิงในมือข้าเพื่อถอนพิษเขาเหมือนข้าพูดไม่ผิดนะ เจ้าบอกว่าจะทำข้อตกลง งั้นบอกเงื่อนไขมา เขาจำได้ว่าข้าเคยบอกเจ้า เรื่องกฎของข้า เมื่อเจ้าต้องการดวงตาข้า ก็เอาไปสิ สาวน้อยอย่างเจ้าใจกล้ายิ่งนัก ถูกใจข้ามากทีเดียว แต่ใบหน้าที่งดงามเช่นนี้ถ้าไม่มีดวงตาข้าก็รู้สึกเสียดายอยู่ เจ้าจะทำอะไรกันแน่ ข้าต้องการเสี่ยวไปหลง เสี่ยวไปหลงคือใคร รู้เหมือนเจ้านั่นไม่ได้บอกตัวตนที่แท้จริงกับเจ้าสินะ มือปราบจง 10 ปีข้าเป็นอย่างไรบ้าง พี่ใหญ่เซียวยังหมดสติอยู่เลย มือปราบจง ข้ารู้ว่าท่านเป็นห่วงพี่ใหญ่เซียวอยู่มาก เจ้าทำดีแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะข้าทำผิดพลาด พี่ใหญ่เซียวก็คงไม่เป็นถึงขั้นนี้หรอก เราผ่านเรื่องมากมายมาด้วยกัน จะแยกเจ้าหรือข้าไปทำไม ใครถูกใครผิด ไม่สำคัญแล้ว มือปราบจง ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ข้าจะรักษาพี่ใหญ่เซียวให้ได้ เชื่อข้านะ ผู้ชนสูตรเฟิง จริงๆ แล้วข้ามีเรื่องหนึ่งอยากถามเจ้า ว่ามา ตะแก่ที่เราเจอที่ตลาดผีในวันนั้น เจ้าไม่รู้จักเขาจริงเหรอ ไม่รู้จักอะทำไมจู่ๆถึงถาม ไม่มีอะไร แค่ข้าไม่เคยได้ยินเจ้าเล่าเรื่องตอนเด็กของเจ้าเลย ข้าก็แค่ลูกชาวนาคนหนึ่งตอนเด็กได้พบกับหมอพเนจรสอนวิชาให้ข้า ไม่มีอะไรน่าเล่าหรอก หุบเขาพิษคือสำนักมารอันดับหนึ่งทำเรื่องชั่วช้า บาปหนาไม่น่าอภัย ผู้ชนะสูตรเฟิงก็คือเสี่ยวไปหลงแห่งหุบเขาพิษ หุบเขาพิษ เสี่ยวไปหลง มือเขาเปื้อนเลือดผู้คนมากมายเพียงใดมีแต่เขาเองที่รู้ เป็นไปไม่ได้ ผู้ชนสูตรเฟิงไม่ทำเช่นนี้ หรือเจ้าว่าสิทธิสายตรงของเจ้าหุบเขาพิษเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีชีวิตแม่ไก่ตัวเดียวก็ไม่ฆ่าเหรอนั่นเป็นภาพลวงตาเพื่อหลอกพวกเจ้า
คนผู้นี้จิตใจโหดเหี้ยมฆ่าอาจารย์ชิงตำราแย่งตำราหยินอย่างล้ำค่าของหุบเขาพิษไปข้าตามหาเขาเพื่อแก้แค้นให้สิทธิพี่ข้าจะเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนแต่ใครจะรู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตผู้เจ้าแลกกับอะไร ดูเหมือนเจ้ายังไม่เชื่อสินะ ไม่เป็นไรจะจับตัวเข้ามาให้ข้าจะปะทะเขาเอง จริงหรือไม่ย่อมกระจ่างเอง จะลองคิดดูให้ดีๆเฮ้ยคนที่จะต้องการช่วยนั้นสำคัญ หรือคนที่พูดแต่คำโกหกและทำร้ายผู้เจ้าได้ทุกเมื่อจะสำคัญกว่ากัน มือปราบจง มือปราบจง วันนี้ท่านดูแปลกๆนะ ไม่นี่ สิทธิพี่ป่วยหนักข้าอารมณ์ไม่ดีแค่อยากหาคนคุยด้วยนะ ท่านวางใจข้าจะช่วยเขาอย่างสุดชีวิต ขอเพียงช่วยชีวิตเขาได้ข้ายอมทำทุกอย่าง ให้ตัวเขากับเจ้าจะกระจันเพลิงละ มือหนึ่งแลกคน อีกมือแลกจักรจันทร์เขาอยู่ไหน ที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยข้าขังเขาไว้ที่แห่งหนึ่งที่นอกชานเมืองข้าพาเจ้าไปได้ แต่ตกลงกันก่อน ถ้าเจ้ากล้าใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรข้าจะตามฆ่าเจ้าไปจนสุดขอบฟ้า นำทางไปเลย เขาอยู่นี่จักรจันทร์ละ ข้าพาเขาไปแล้วเราคงไม่มีโอกาสพบกันอีกเฮ้ย เฮ้ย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  เข้าไปหามือปราบจงละ ผู้ชนสูตรเฟิง มือปราบจง มือปราบจง ขอโทษนะ ข้าโกหกพวกท่านมาตลอด ข้ายังมีอีกตัวตนหนึ่ง ข้าคือเสี่ยวไปหลง ขอโทษนะ ขอโทษที่ข้าโกหกพวกท่าน ที่จริงข้ารู้แล้ว เหล่าโชติชงบอกข้า ท่านพบเหล่าโซ่ฉงเหรอ เขาพูดอะไร เขาบอก เจ้าฆ่าอาจารย์ของเจ้า ขโมยตำราหยินหยางไป เปล่านะ ไม่มีทาง ข้าไม่มีทางฆ่าอาจารย์นะ ข้าไม่ได้ขโมยตำรา ข้ารู้ ข้าไม่ได้ขโมยตำราหยินห ข้าย าง เชื่อว่าเจ้าไม่ใช่คนแบบนั้น วันนี้ข้าจึงหาโอกาสที่จะพูดเรื่องนี้อยู่ ท่านเชื่อใจข้าเหรอ สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริง สิ่งที่ได้ยินยิ่งเป็นเรื่องเท็จ ใช่แล้ว เราโชดชงอยากยุให้แตกกัน แต่เขาไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาด้วยกันบ้าง ถ้าเจ้าเป็นคนไม่ดีข้ากับสิทธิพี่คงตายหลายครั้ง แต่ แล้ว ข้า แค่เพียงคำพูดของเขาข้าไม่มี เป็น ทา ค ง นหุบเขาพิษ สำคัญเหรอ ขอบคุณนะ ขอบคุณ เราโชดชงตามหาท่านแค่เพื่อยุให้แตกกันเหรอ ไม่ใช่ เขาอยากแลกจักรจันทร์เพลิงกับผู้ชนสูตรเฟิง แย่จะคนไร้ค่าข้าหัวเราะที่พระเจ้าไม่ได้ช่วยเขา แต่ส่งเขาไปพบยมทูต หมายความว่ายังไง จักรจันทร์เพลิงต้านพิษเยือกเย็นได้จริง แต่เงื่อนไขพิษต้านพิษนั้นพิษต้องไม่ขัดแย้งกัน พิษจักรจันทร์เพลิงรุนแรงเช่นนี้หากเขากินตรงๆความร้อนและเย็นในราชจะขัดแย้งกัน อย่าว่าแต่ถอนพิษเลย แต่เขาจะตายทันทีเจ้าคนไร้ค่า
แล้วคนใช้จักรจั่นเพลิงอย่างไร ต้องใช้สมุนไพรพิเศษปรุงจักรจันทร์เพลิงนั่นจึงจะค่อยๆ ปล่อยไอพิษอย่างอุ่น ไล่ความเย็น ค่อยๆขจัดพิษเยือกเย็นนี่ต่างหากวิธีถอนพิษที่ถูกต้อง ปรุงจักรจั่นเพลิงเป็นไหม ผู้ชันสูตรเฟิง เจ้ารู้วิธีปรุงหรือไม่ ผู้รู้วิธีปรุงจักรจันทร์เพลิงทั่วลามีเพียงข้าเจ้าโง่เนี่ยจะไปรู้อะไร ที่เขาพูดเป็นความจริงเหรอ ใช่แล้ว ผู้อาวุโส ขอเพียงเจ้าช่วยสิทธิพี่ ข้ายินดีแลกชีวิตหนึ่ง แต่ข้าให้เฟิงชิงจั่วไม่ได้ เจ้าเอาข้าไปทำอะไรก็ได้ แล้วแต่เจ้าเลย เสี่ยม่านไม่ได้นะ เป็นอย่างไร ข้าชีวิตเจ้าไปทำไม ไม่มีประโยชน์ ที่จริงชีวิตเสี่ยวไปหลงนี่ข้าเอาไปก็เท่านั้น สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ข้าต้องการคือตำราหยินหยางส่งตำราหยินหยางมาให้ข้าก็จะช่วยปรุงจักรจันทร์เพลิง ให้ตำรายินอย่างไม่ได้ ให้เขารอความตายไปเถอะ ถ้าไม่สอนเราปรุงจักรจั่นเพลิง เจ้าต้องตายเดี๋ยวนี้ สาวน้อย ถ้าเจ้าฆ่าข้าเสีย ก็ยิ่งไม่มีใครช่วยเขาแล้ว พี่ใหญ่เซียว พี่ พี่ใหญ่ พี่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่เซียว ค่อยนะ เป็นไงพี่ใหญ่เซียว ข้าไม่หนาวเท่าเดิมแล้ว เฮ้ยเจ้าบ้าเจ้าฉลาดมากเลย ดีมากเลย เฮ้ย ยาถอนพิษได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ข้า เป็นเขา เราสองคนมีวาสนากันอยู่นะ ผู้อาวุโสรบกวนท่านแล้ว แต่ท่านเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญ ก่อนสืบคดีจนกระจ่าง ขอให้ท่านอดทนไปก่อน ตกลงแล้วนี่ ช่วยถอนพิษแล้วจะปล่อยข้าตอนนี้ถอนพิษแล้วกลับผิดคำพูดอีกพูดเจ้านี่ ไม่รู้จักรักษาคำพูดจริงๆ ช่างเถอะไม่อยากเอาเรื่องพูดเจ้าแล้ว พูดมาคดีอะไร คดีอสูรราตรี ฮะอสูรราตรี เจ้าคืออสูรราตรีนี่ ทั่วล่าไม่มีใครไม่รู้ว่าเจ้าเซียวไปหมิงคืออสูรราตรี ยังจะถามข้าอีกน่าขันซะจริง ผู้อาวุโส ถ้าคุยกันแบบนี้ ท่านคงออกจากที่นี่ยากแล้ว พี่ใหญ่พบหลักฐานมากมายว่าเจ้าน่ะเกี่ยวข้องกับอสูรราตรี เจ้าอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจน แต่โดยดีเถอะจะได้ไม่ทรมานตนเอง ถึงมีหลักฐาน และทำอะไรข้าได้ ส่งข้าให้ทางการเหรองั้นข้าจะชี้ตัวเซียวไปหมิง หรือพวกเจ้าใครใจกล้าก็ฆ่าข้าเลยสิ เราไม่ฆ่าเจ้าหรอก เรามีวิธีของเราอยู่แล้ว และต้องการอะไร ชื่อเสียงเหล่าโซ่ฉงเนี่ยเฉาโฉนในยุทธภพเพียงนั้น เจ้าทำร้ายผู้คนมีศัตรูมากเพียงใดเจ้าก็ไม่ใช่ไม่รู้นี่นะเราแค่ปล่อยข่าวเจ้ากระจายออกไป ไม่เกิน2 วันเจ้าตายแน่และตายอย่างอนาถด้วยนะ เจ้าไรอย่าง อาจารย์ข้าบอกว่า คนแบบไหนก็ใช้ชีวิตแบบนั้น เขาคิดวิธีต่ำช้านี่ไม่ได้หรอกเจ้าเรียนเรื่องไม่ดีจากพวกเขาสินะ อย่าพูดมาก เจ้าต้องการตำราหยินหยางนี่แค่เจ้าบอกข้อมูลอสูรราตรีเขาไม่เพียงรับประกันความปลอดภัย แต่ตำราหยินหยางอีกครึ่งข้าก็จะให้เจ้าด้วย ก็ได้ข้าจะบอกพูดเจ้า แต่ข้าบอกเจ้าคนเดียวนะ ได้สิ เจ้าบ้าอยู่กับเขาตามลำพัง อันตรายเกินไป วางใจเถอะเขาทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เจะไม่เป็นวรยุทธ์นะ เฮ้ยเขาถูกมัดอยู่ไม่ใช่เหรอถูกค้นตัวแล้วด้วยอ่ะวางใจเถอะนะ ถงซวง ฟังเฟิงชิงจัวเถอะ โซ่ฉงก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอสูรราตรี ถึงแม้เขาจะปิดบังหน้า แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนหนุ่มนะ อีกอย่างดวงตาข้างขวาเขามีไฝดำ1 เม็ดสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเจ้าไหม
เขาบอกว่าเป็นคนหนุ่มเหรอ หืม จูอีเทียบอกเป็นคนแก่ ชิงอิงบอกว่าอสูรราตรีอยู่ด้วยตลอด ตอนนี้เหล่าโชติฉงกลับบอกว่าเขาเป็นหนุ่ม มีอสูรราตรีกี่คนกันแน่นะ ตอนนี้เบาะแสเดียวที่รู้ได้ก็คือ อสูรราตรีมีไฝที่ข้างตาขวา แต่ตาฉีใหญ่เพียงนี้จะไปตามหาไฝคงต้องหาจนชาติหน้า เหล่าโชติชงพูดอะไรอีก ผลึกแดง เขาหาข้าเจอให้ข้าปรุงยาพิษให้เขา บอกเขาต้องการยาพิษที่ไม่ถูกคนสังเกตเห็นง่ายๆ เมื่อกินไปนานๆจะทำให้คนเห็นภาพหลอนจนกระทั่งตายในที่สุดข้าคิดไปคิดมานะ มีแต่ผลึกแดงน่ะเหมาะที่สุด ในตำราหยินหยางมีบันทึกเกี่ยวกับผลึกแดง แต่ไม่เคยบันทึกวิธีการสกัด เจ้ารู้ได้อย่างไรกัน วิธีการสกัดผลึกแดงข้าและอาจารย์เจ้าต่างรู้ดีแต่ในตำราหยินหยางไม่บันทึก เพราะถูกอาจารย์ที่น่าสื่อใจคดของเจ้านะแอบขีดข้าทิ้ง ตอนนั้นอาจารย์เจ้าคิดว่าการสกัดผลึกแดงโหดร้ายไปไม่อยากให้วิธีเช่นนี้แพร่ออกไป ดีนะที่ข้าจำได้ ไม่เช่นนั้นผลึกแดงของดีเพียงนี้ ก็สูญหายแล้ว แล้วตกลงผลึกแดงคืออะไรกัน ผลึกแดงดังกล่าว มันถูกสกัดมาจากแร่หายากที่เรียกว่าหินเพลิงประกายถ้าจะสกัดด้วยวิธีการสกัดที่แสนพิเศษ การหาหินเพลิงประกายไม่ยากที่ยากคือ การหาตัวกระตุ้นฤทธิ์สกัด ตัวกระตุ้นฤทธิ์ แม้จะเป็นผลึกแดงน้อยนิด ก็ต้องใช้น้ำมันศพจำนวนมากและเลือดคนเป็นถึงสกัดได้ น้ำมันศพกับเลือดคนเป็นเหรอ เขาบอกวัตถุดิบและวิธีการสกัดให้อสูรราตรีไป ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำผลึกแดงออกมาได้จริงๆ สมและที่เป็นอสูรราตรี ผลึกแดงต้องมากก็ไม่รู้เขาฆ่าคนไปเท่าไหร่ มีวิธีปรุงยาพิษที่โหดร้ายชนิดด้วยเหรอ ไม่ว่าจะมีอสูรกี่คน จะเป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม พวกเราต้องรีบจับเขาให้ได้ ไม่งั้นจะมีคนบริสุทธิ์ตายเพิ่มอีก เหล่าโชติชงยังพูดถึงอีกเบาะแสหนึ่ง อะไร หินเพลิงประกาย ในเมื่อหินเพลิงประกายหายาก แหล่งผลิตย่อมไม่มาก เราเริ่มจากตรงนี้ได้ เรื่องนี้น่าจะไม่ยาก ข้าจะรีบไปหา ระวังตัวด้วย กินข้าวก่อนเถอะ เสี่ยวไปหลง ที่เจ้ายังพูดไม่หมด เพราะอยากพูดแค่กับข้าใช่ไหม มีอยู่เรื่องหนึ่งข้าไม่ได้บอกมือปราบจงและคนอื่น โรคข้าเหรอ ท่านรู้ได้อย่างไร จักรจั่นเพลิง ถอนพิษโลหิตเยือกแข็งไม่ได้ ใช่ไหม พิษของเซียวเป่ยหมิงไม่มีทางถอนได้เลย ไม่มีทางถอน เป็นไปไม่ได้ เจ้าหลอกข้า โถ่เอ้ยเจ้างังเจ้าคิดว่าการใช้พิษต่อต้านพิษจะถอนพิษเขาได้เหรอนั่นก็แค่เป็นการกระตุ้นพลังงานเล็กน้อยที่เหลืออยู่ของเขาเท่านั้นเอง หากไม่เชื่อจะไปดูแขนเขาสิต้องมีรอยเลือดเขียวช้ำปรากฏแน่นอน เพราะนั่นคือพิษที่แทรกซึมเข้าสู่เส้นลมปราณเขาแล้วรอยเส้นเลือดเขียวช้ำนั้นจะค่อยๆเข้มขึ้นและขยายใหญ่ ทันทีที่เป็นสีดำแผ่ขยายไปทั่วทั้งแขน วันตายของเขาก็จะมาถึงอย่างมากก็มีชีวิตอีกแค่เดือนเดียวนะ ทำไม เจ้าหลอกข้า เขาไม่ได้หลอกเจ้านะเจ้าลองคิดให้ดีสิ อาจารย์เจ้าทุ่มเทชีวิตเพื่อถอนพิษ แต่กลับคิดค้นยาพิษโลหิตเยือกแข็งนี่พิษชนิดที่แม้แต่ข้าก็ยังไม่รู้จักเจ้าคิดว่าแค่จักรจั่นเพลิงตัวเล็กๆจะถอนพิษได้จริงเหรอจะดูถูกอาจารย์เจ้าไปแล้วเฮ้ยที่จริงเขาก็ใช่ว่าจะต้องตายนะมอบหยินหยางมาแล้วปล่อยข้าไปให้ข้ากลับไปศึกษาอย่างละเอียดบางทีอาจจะหาวิธีถอนพิษได้ก่อนที่เขาจะตายนะ
ตำราหยินหยางข้าอ่านนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ถ้าใช้ได้ผลก็ใช้ไปแล้วสิ เฮ้ย นั่นเพราะว่าเจ้าโง่พรสวรรค์ของเจ้าถึงจะท่องตำราหยินหยางถอยหลังได้อย่างมากก็แค่เข้าใจได้3 ส่วนเท่านั้นตำรานั้นอยู่ในมือเจ้ามันก็สิ้นเปลือกเปล่าๆแต่ข้าไม่เหมือนกับเจ้า ถึงเจ้าคิดค้นยาถอนพิษได้เขาก็ไม่ปล่อยเจ้าไปหรอกใครจะไปรู้ว่าเจ้าจะเปิดเผยที่ซ่อนของพี่ใหญ่ออกไปไหม ข้าสัญญาจะไม่บอกใครเกี่ยวกับที่ซ่อนของเขาแน่เฮ้ยแม้ข้าทำยาพิษชั่วช้ามากๆแต่ข้าต้องยุติภพให้ความสำคัญกับสัจจะอย่างไรกล้าเดิมพันหรือไม่ ที่ปล่อยเหล่าโชฉง บอกทำเพื่อหาเบาะแสอสูรแต่ที่จริงทำเพื่อข้า เบาะแสอสูรถึงข้าจะล้วงมาไม่ได้ ท่านกับมือปราบจงก็สืบได้อยู่ดีข้าจะปล่อยเขาไป โดยไม่ได้รับการอนุญาตได้อย่างไรกัน พิษโลหิตเยือกแข็งนี่ร้ายแรงกว่าที่คิดไว้เยอะ เวลา1 เดือน พี่ใหญ่เซียว ขอโทษนะ ขอโทษข้าไม่น่าตามหาจักรจันทร์ เสียเวลาของท่านไปมาก ขอโทษ อย่าพูดเช่นนี้ หากไม่ใช่พระเจ้าตามหาจักรจันทร์ข้าคงไม่มีแม้แต่เวลา1 เดือน เป็นเจ้าที่มอบชีวิตให้ข้าอีก แต่ข้าก็ยังรักษาท่านไม่หาย เอาละเสี่ยวไปหลง เสี่ยวไปหลงข้าสิต้องขอบคุณเจ้า ช่วยข้าตามหายาถอนพิษและช่วยเก็บความลับ 爱情。